สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบช่องของคนบ้ารองเท้าวันนี้จะมาพูดถึงคุยกันเรื่องอะไรดี361ไม่ได้มาคู่เดียวนี่น่าจะดูเป็นการไม่ผิดมารยาทด้วยนะเทียบพี่น้อง3คู่นะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่2เนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างว่าถ้าจะซื้อ361สักคู่หนึ่งในรุ่นใหม่ๆเนี่ย3คู่นี้นะในรองเท้าซุปเปอร์ชูเนี่ยจะจัดอะไรดีนะครับระหว่าง1คือ361เฟรม 3.0 นะอันนี้ขออภัยไม่ได้ล้างนะครับล้างน้ำเปล่าคู่นี้ไม่ได้ขัดนะถ้าไม่ได้ขัดรองเท้าสภาพจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือล้างนะล้างแต่ไม่ได้ขัดอันนี้รองเท้าที่ล้างขัดแล้วจะเป็นสภาพประมาณนี้อันนี้เป็น361 Furious Future รุ่นแรกนะครับไม่ได้เรียก 1.0 แต่เป็น Furious Future เฉยๆอันนี้เป็น361 Furious Future 1.5 นะก็จะมาดูกันที่ว่ามันต่างกันไงอันนี้ก็ล้างน้ำเฉยๆนะพักนี้ขี้เกียจนะครับตอนนี้คนให้ความสนใจกับถ้าพูดกันจริงๆคือเจ้านี่มากที่สุดนะก็สำหรับผมก็ยังยืนยันคำเดิมจริงๆนะผมส่งรองเท้าคู่นี้ไปให้น้องท่านหนึ่งลองนะน้องเขาลองไปแล้วก็คือจริงๆกะว่าให้น้องลองว่ามันเป็นยังไงและที่สำคัญคือผมอยากเหมือนฝากเขานวดนะกับเจ้าเฟรม3เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าแผ่นเขายังแข็งอยู่เนาะก็มันบอกไม่ถูกว่ามันแข็งยังไงนะมันคือตรงแผ่นด้านหน้าของเขาเนี่ยช่วงเนี้ยในบริเวณตรงกลางมันจะมีเป็นผ่าเป็น3ส่วนนะมีปีก2ข้างแล้วก็มีตรงกลางแบบนี้นั่นก็ทำให้มันมีความรู้สึกแปลกๆนะครับในการเหยียบรองเท้าเขาเนี่ยแผ่นค่อนข้างเป็นรองเท้าที่แผ่นค่อนข้างลึกนะแผ่นไม่ได้อยู่ใกล้พื้นมากแผ่นเนี่ยห่างจากพื้นผมว่ามีราวๆ1 เซนติเมตรเอาเรียกง่ายๆว่ามันอยู่ใกล้เท้าพอสมควรแต่ไม่ได้ใกล้เท่าพวกเมตาสปีดสกายพลัสอันนั้นคือใกล้มากอันนั้นห่างเท้าแค่5 มิลลิเมตรในขณะที่คู่นี้น่าจะห่างประมาณสักห่างตรงบอลออฟฟุตเนี่ยประมาณ 1.7 เซนติเมตรนะช่วงนี้โดยประมาณผมวิ่งคู่นี้ก็คืออย่างที่ผมพูดบ่อยๆว่ารองเท้าคู่นี้มันนุ่มแน่นนะครับมันไม่ได้เป็นรองเท้านุ่มเด้งนะนุ่มไปทางแน่นมากนะเฟิร์มเนี่ยมันเฟิร์มจากแผ่นนะโฟมคู่นี้จริงๆเวลาเดินเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขมากเวลาเดินเนี่ยมันนุ่มมันเด้งสบายมากนะแต่ด้วยความที่แผ่นของเขาค่อนข้างแข็งนะครับเวลาวิ่งจริงมันจะรู้สึกค่อนข้างกระด้างฝ่าเท้าเนาะแล้วก็ลองไปเท่าไหร่มันก็ยังมีความกระด้างเพียงแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือรองเท้ามันไหลมากไหลกลิ้งดีมากๆนะแบบว่าแทบคือเรียกว่าอะไรรองเท้าอ่ะมันบังคับให้เราก้าวเท้าไปเรื่อยๆนะไม่ต้องหยุดอารมณ์จะบอกว่าเหมือนบีไมสมัยก่อนนะครับก็คงไม่ผิดนะก็มันกลิ้งไหลไปเรื่อยๆได้ดีนะเร็วเพราะว่าด้วยความที่แผ่นมันแข็งแต่ผมวิ่งลองไป40แล้วน้องเขาวิ่งไปอีกประมาณน่าจะสัก20กิโลก็ยังได้อารมณ์เดิมๆนะผมเอากลับมาวิ่งอีก20กิโลแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยผมลองคือปกติผมวิ่งคู่นี้ด้วยความเกรงที่ว่ารองเท้ามันค่อนข้างกระด้างไม่สบายฝ่าเท้าเนี่ยผมจะไม่วิ่งเร็วมากนะก็เคาะไปประมาณ630 620ไม่เกิน600นะครับอันนั้นคือเพจปกติของผมก็คือไม่มีปัญหาอะไรวันสุดท้ายที่ลองน้องนี่ก็คือผมลองวิ่งด้วยเพจ600ไล่ขึ้นไปจนถึง630 620นะฮะกระแทกฝ่าเท้านิดนึงก็ได้ความว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นขณะวิ่งแต่ตอนกลับมาบ้านนะตอนเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่าป
วดบริเวณเท้าบริเวณนี้นะครับคือมันเหมือนเท้าว่ามันลงไปกระแทกนะถ้าสังเกตดูนะนี่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่บอลออฟฟุตมันกระแทกลงไปก็มันกระแทกบริเวณนี้ก็จะเจ็บบริเวณนี้นะเจ็บนิดเจ็บตึงๆไม่ถึงกับวิ่งไม่ได้นะแต่วันรุ่งขึ้นก็ต้องหารองเท้านุ่มๆไปวิ่งเลยทีเดียวเพราะว่าลองใส่รองเท้าแข็งเหยียบปุ๊บมันก็จะรู้สึกปวดบริเวณนี้ก็เลยเอารองเท้านุ่มๆไปวิ่งผ่อนคลายไป2-3 วันนะก็จะเห็นว่า 3-4 วันที่ผ่านมาจะวิ่งน้อยไม่วิ่งเยอะนะก็ส่วนหนึ่งก็มาจากเจ้าหนี้ด้วยนะเพราะว่ามันรู้สึกปวดหน้าเท้าเล็กน้อยก็เลยหาอะไรก็จริงๆก็เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกนะก็แล้วแต่คนจะชอบคือช่วงที่ผมเคาะธรรมดาเนี่ยมันไหลเร็วนะแล้วก็สนุกดีวิ่งเสร็จ10 กิโลเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยไม่มีล้าขาหรือเท้าอะไรเลยนะมันสบายนะถ้าไม่ออกแรงกดมันแต่ถ้าออกแรงกดเมื่อไหร่เท้าผมอาจจะแข็งแรงไม่พอมันก็เลยเจ็บขึ้นมานะถัดมาก็เป็น Furious Future 1.0 คู่นี้ก็ยังเป็นไม้เบื่อไม้เบากับผมนะมันผ่านไปประมาณ80พอๆกับเนี่ยพอๆกับ Alpha Fly 2ก็คือน้องยังงองแงอยู่นะแข็งมันแข็งน่ะด้วยความที่แผ่นมันแข็งแล้วก็ทั้งที่แผ่นไม่ได้อยู่ใกล้ฝ่าเท้าเลยนะรุ่นนี้ก็คือแผ่นค่อนข้างห่างฝ่าเท้าแผ่นจะอยู่บริเวณล่างขนาดนี้เลยทีเดียวถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยแผ่นจะอยู่บริเวณเส้นนี้นะเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นแค่ประมาณ 6-7 มิลลิเมตรคู่นี้ที่ผมไม่ชอบมีด้วยกันหลายส่วนคือ1มาดูกันอัปเปอร์มันกว้างนะฮะแล้วก็ค่อนข้างคม1และ2คือกว้างสูงแล้วลิ้นเขาเป็นแบบซ็อกไลท์นะครับลองสังเกตดูว่าผมต้องดึงมาถึงขนาดนี้นะฮะหน้ารองเท้ายู่หมดตรงนี้เข้ามาชนกันนะถ้าลองสังเกตดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าเข้ามาชนกันเรียกว่าฟิตติ้งไม่ประทับใจผมเท่าไหร่เพราะคือผมไม่ได้เป็นคนหลังเท้าสูงเท้าอูมอะไรทั้งสิ้นนะพอมาใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งผมไม่แฮปปี้นะเพราะว่า1มันไม่สวย2มันล็อกคือขนาดดึงจนยู่ขนาดเนี้ยมันก็ยังล็อกไม่ค่อยอยู่นะก็มีอาการส้นลอยวัสดุของส้นเนี่ยมันลื่นนะลื่นทั้งตอนลงและขึ้นนะมันลื่นมากๆนุ่มเนียนมากๆจนมันล็อกไม่อยู่ล็อกส้นเท้าไม่อยู่ด้วยความประกอบกับความแข็งของแผ่นเนี่ยลองดูนะครับรองเท้าแข็งขนาดไหนนะเนี่ยมันเวลาเรากดหน้าไปเนี่ยแทนที่ด้านหลังมันจะโค้งตามรูปเท้าเราไปมันไม่โค้งตามพอเรากดเนี่ยมันเหมือนเป็นคานนะครับงัดลงทีนี้ส้นก็เลยหลุดลงมานะนี่คือปัญหาของรุ่นนี้นะถ้าท่านไปลดไซส์อะไรโน่นนี่นั่นนะก็จะเกิดอาการเล็บชนเล็บดำแทนทั้งที่จริงๆมันเป็นรองเท้าที่มันดีนะครับแต่โฟมเนี่ยมันค่อนข้างดีนะแต่ด้วยความที่แผ่นมันแข็งมากมันก็เลยรู้สึกกระด้างไปหน่อยนะเจ็บพอสมควรวิ่งเสร็จแล้วจะตึงๆหน่อยนะก็คู่นี้สำหรับขาแรงจริงๆคนที่ลงค่อนข้างหน้าเยอะๆเนี่ยถ้าลงบริเวณแบบนี้จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะว่ารองเท้ามันแข็งแต่เรื่องส้นหลุดนี่คือแล้วแต่บุญกรรมของท่านละกันแต่สำหรับผมแล้วคือมันล็อกไม่อยู่นะก็ส้นก็หลุดเรื่อยๆก็วิ่งไปถ้าวิ่งไปนานๆหน่อยก็อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับแต่ส่วนการความแข็งเนี่ยคู่นี้ผ่านไป80แล้วมันก็ยังเป็นรองเท้าที่แข็งอยู่นะก็ถือว่าแข็งเลยก็ดูกันอีกทีว่างออันนี้ออกแรงงอแล้วมันได้แค่นี้จริงๆนะก็สำหรับขาแรงและการขาอ่อนๆแบบผมขอเอามาหยิบมาใช้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวสำหรับการวิ่งสั้นๆวิ่งมันๆอะไรแบบนี้นะครับถัดมาเป็น Furious Future 1.5 Furious Future 1.5 เนี่ยเปลี่ยน upper มาแล้วผมว่าเขาปรับทรงมาด้วยนะคือมันดูแคบมันไม่ได้แคบลงมันเนื้อที่มันน้อยลงนะความหนาของรองเท้าความสูงของรองเท้าเนี่ยเหมือนมันน้อยลงแล้วก็ผ้าให้ตัวได้น้อยลงนะขออภัยด้วยผ้ามีความเนียนมากกว่านะครับไม่กินถุงเท้าใส่มาแล้ว3 ครั้งมันไม่กินถุงเท้าเลยจุดใหญ่ใจความของ 1.5 ที่ต่างกันคือนี่ฮะผ้าบริเวณนี้ดูเหมือนผ้าธรรมดานะครับแต่
เวลาเอามือลูดลงไปเนี่ยมันจะลื่นนะฮะแต่พอดึงย้อนขึ้นมาเนี่ยผ้ามันจะฝืดเพราะฉะนั้นก็จะเกาะกับถุงเท้าดีกว่า1อย่างละ2คือเขาเปลี่ยนเป็นลิ้นแบบธรรมดาลิ้นแยกนะไม่ได้เป็นซ็อกไลท์ลองสังเกตดูว่าอันนี้คือผมถอดออกจากเท้านะแล้วก็ไม่ได้ดึงไล่เพิ่มคือผมจะคลายแต่ด้าน3ช่องบนนะลองสังเกตดูว่าหน้ารองเท้ามันย่นน้อยกว่าชัดเจนนะฟิตติ้งผมชอบรุ่นนี้มากกว่าเพราะว่าเท้าผมไม่อูมคนที่เท้าอูมหลังเท้าสูงเนี่ยน่าจะรักรุ่นนี้เป็นพิเศษเพราะว่าไม่ต้องไปเพิ่มไซส์ไม่ต้องอะไรนะมันจะใส่สบายเพราะว่าด้านบนเหลือเนื้อที่เยอะมากแล้วก็คนเท้ากว้างก็จะใส่สบายด้วยสำหรับรุ่นหนึ่งนะรุ่นนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือรองเท้าเบากว่ากันชัดเจนนะหายไปเกือบ20กรัมนะครับ10นิด10ประมาณ18-19ก็ตีถ้า20นั่นแหละแล้วผมมีความรู้สึกว่าโฟมมันนุ่มขึ้นนะลองสังเกตดูนะอ่ะนี่อันนี้เนี่ยบีบให้ดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าลองดูเส้นที่มือนะอันนี้ออกแรงเยอะนะอันนี้ออกแรงน้อยกว่าเส้นไม่ขึ้นเห็นไหมนะมันคือบีบแล้วรู้สึกอย่างชัดเจนจิ้มเอาเป็นว่าจิ้มชอดูเนี่ยมันต่างกันนะทั้งท่อนหน้าท่อนหลังเนี่ยโฟมมันนิ่มต่างกันพอสมควรอันนี้หล่นไปอยู่ที่ไม่ถึง40นะคู่นี้อยู่ที่40เพราะฉะนั้นก็คือมือก็ไม่ได้เพี้ยนอะไรการล็อกส้นดีขึ้นนะครับการล็อกเท้าผมแฮปปี้กับอันนี้มากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันนุ่มกว่าแผ่นมันอ่อนลงนิดนึงถึงจะนิดเดียวนะแต่มันก็มีผลกับชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับลองดูว่าการที่มันงอเนี่ยเห็นไหมฮะการที่งอได้แบบนี้มันจะทำให้เราสบายกว่าคู่นี้มันงอไม่ไปนะครับคู่นี้งอแล้วเนี่ยมันให้ตัวได้มากกว่านะไม่ได้เป็นความรู้สึกไปเองนะครับคือพอแผ่นนุ่มขึ้นแล้วโฟมนุ่มขึ้นมันก็สบายขึ้นนะแต่ในช่วง 1-2 กิโลแรกที่ใช้เนี่ยก็ยังรู้สึกอารมณ์ของรุ่นแรกตามมาหลอกหลอนนิดนึงก็คือกระด้างแล้วก็มีอาการส้นยกนิดเหมือนกันเพราะแผ่นเขาก็ยังถือว่าเป็นแผ่นที่แข็งมากนะแผ่นเขาไม่ยอมให้ตัวช่วงกลางคือรองเท้าบางคู่เนี่ยช่วงกลางมันจะอ่อนนี่มันจะอ่อนแบบนี้นะครับมันจะงอได้ตรงช่วงกลางแต่2คู่นี้แผ่นช่วงกลางมันไม่ค่อยงอนะมันก็เลยแข็งมากแล้วทีนี้มันก็ออกอาการเดียวกันแต่อาการน้อยกว่าเยอะนะฮะด้วยความที่เขาเปลี่ยนอันนี้ใหม่ด้วยแล้วก็โฟมมันให้ตัวมากกว่ารวมทั้งแผ่นมันนุ่มกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยออกอาการส้นหลุดน้อยกว่ามากแล้วก็ออกอาการกระด้างน้อยกว่าวิ่งไป3ครั้งทั้งหมดเนี่ยครั้งแรกก็รู้สึกโอเคนะครับช่วง3กิโลแรกก็จะรู้สึกอย่างที่ผมว่าคือรู้สึกกระด้างหน่อยแต่ไม่กระด้างเท่าคู่นั้นเพราะว่าโฟมมันนุ่มกว่าแผ่นนุ่มกว่าก็พอพ้น3กิโลเนี่ยแผ่นมันเหมือนคลายตัวกำลังพอดีทีนี้รองเท้าก็วิ่งสนุกนะรองเท้าฉีกไม่รู้ไปโดนอะไรมานะฮะก็อย่าพูดว่ามันทนนะพอพ้น3กิโลไปเนี่ยมันมีความเด้งของโฟมรวมกับความดีดของแผ่นกดแล้วมันยุบนะครับมันวิ่งแล้วสนุกกว่ากันค่อนข้างชัดเจนนะก็แบบรู้สึกได้เลยแหละแล้วก็แบบท้ายที่มันนุ่มขึ้นเนี่ยมันก็กดแล้วก็ไหลไปข้างหน้าดีขึ้นอีกนะแล้วก็เด้งส่งได้ง่ายขึ้นไม่ต้องใช้แรงเท่ารุ่นนี้คือรุ่นนี้ออกจากซาดิสหน่อยอะไรเงี้ยชอบความรุนแรงเถื่อนรุ่นนี้ก็จะแบบนุ่มนวลขึ้นแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะนุ่มมากเหมือนพวก Next% หรือ Alpha Fly อันนั้นผ่านไปเลยนะไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่นะแต่ก็ไม่ใช่เขียงหมูสักทีเดียวนะสำหรับผมคู่นี้ผมยังรู้สึกว่ามันเป็นเขียงหมูมากกว่ารุ่นนี้นิดอันนี้พูดกันตามความรู้สึกส่วนตัวนะคนที่ชอบรุ่นนี้อย่าบ่นอย่าว่ากันนะอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบให้ฟังความดีดมีเยอะนะครับกดนิดเดียวรองเท้าดีดส่งเท้าไปด้านหน้าปึ้งไปเลยนะไปได้สนุกแล้วก็ความนวลเท้าในการลงเท้าเนี่ยแผ่นที่ห่างเท้าเนี่ยรู้สึกสบายมากกว่าคู่นี้นะคู่นี้มันเหมือนแผ่นมันอยู่ใกล้เท้ามากกว่าเหยียบแล้วแข็งกว่า
นะฮะกระด้างเท้ามากกว่าทั้งที่จริงๆแล้วแผ่นคู่นี้มันแข็งมากๆนะจริงๆแล้วผมว่าอาจจะแข็งกว่าคู่นี้ซะด้วยซ้ำแต่ด้วยการออกแบบที่ต่างกันมันก็เลยรู้สึกต่างกันนะครับวิ่งครั้งที่2พอวิ่งช่วงแรก2 กิโลคือ2 กิโลแรกที่วิ่งกับรองเท้าคู่นี้ควรทำใจแล้วก็ควรจะเป็นการวิ่งวอร์มนะท่านอาจจะไม่ต้องวอร์มแบบไดนามิกแต่ท่านไปวิ่งเบาๆกับคู่นี้แทนนะฮะแล้วพอพ้น2 กิโลไปก็คือเป็นการนวดรองเท้าเสร็จละให้มันคลายตัวแล้วรองเท้าก็จะเข้าที่เข้าทางก็จะวิ่งได้สนุกนุ่มนวลพอสมควรแล้วก็เด้งแล้วก็ดีดดีนะครับส่งดีทุกอย่างดีหมดนะครั้งสุดท้ายที่ลองวิ่งเนี่ยวิ่งแค่5 หรือ 6 กิโลผมจำไม่ได้ผมลองวิ่งแบบเคาะเลยคือพอดีวันนั้นก็อย่างที่บอกว่าเจ็บมาจากคู่นี้นะก็มาใส่คู่นี้ด้วยความแบบว่าอยากลองเลยจริงๆวิ่งช้าวิ่งด้วยเพจ7กว่าเพจ8นะครับไม่เกิน730ไม่เร็วกว่า730ช่วงแรกก็เหมือนเดิมคือยังออกอาการกระด้างแข็งโป๊กอยู่นะแข็งเลยแหละผ่านไปสักกิโลเศษเคาะด้วยความเร็วแค่นั้นเนี่ยมันหายด้วยนะฮะแล้วมันก็วิ่งแบบมีความสนุกนะมันไม่ได้แบบนุ่มจนชวนฝันอะไรแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้กระด้างเท้าจนรู้สึกแย่นะฮะไม่ได้เจ็บแล้วก็มีความกดได้เบาๆเด้งเบาๆนะครับแล้วก็ดีดเบาๆวิ่งสนุกนะทั้งที่วิ่งช้าๆนะอันนี้มีเพเซอร์เขาลากไปแบบเบาๆเขาพาวิ่งช้าๆก็มีความสนุกนะชอบเลยแบบรู้สึกว่ามันดีนะมันขี้โกงนะมันประหยัดแรงแล้วก็ยกเท้าง่ายแล้วก็ไหลง่ายแต่ถ้าแบบว่าฝันว่าจะเอารองเท้านุ่มๆแบบเน็กเปอร์เซนต์แบบอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านไปเลยไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้กระด้างมากมายนะมันออกนุ่มแน่นอันนี้นุ่มแน่นจริงๆไม่ได้นุ่มแน่นแบบนี้อันนี้นุ่มแน่นแบบกระด้างนะแต่อันเนี้ยนุ่มแน่นแบบว่ายังรับได้อาการถ้าจะถามว่ามันเหมือนอะไรมันก็คล้ายๆพวกรองเท้าแฟตที่มันรองรับดีๆนะอาจจะเหมือนทาคุมิเหมือนอะไรพวกนี้แต่อันเนี้ยกดแล้วไปกว่าเยอะนะถ้าเทียบกับทาคุมิเนี่ยคนละเรื่องเดียวกันเลยคือกดแล้วมีแรงส่งแรงดีดมากกว่าเยอะฟีลรองเท้าแล้วก็เสียงเวลาวิ่งคู่นี้ไม่อยากจะบอกว่ามันคล้ายอะไรมันคล้ายกับ Puma Fast R2 นะครับ Fast R2 เนี่ยต่างกับคู่นี้อย่างเดียวก็คือน้ำหนักคู่นี้หนักประมาณ220นิดนะฮะในขณะที่ Fast R เนี่ยหนัก280ไอ้นี่ก็คือจะบอกว่าเป็น Fast R ที่ดิบเถื่อนก็ไม่ผิดนะเสียงวิ่งอารมณ์ในการวิ่งเนี่ยแต่คือมันดิบกว่าถ้าคือมันดีขึ้นแต่ถ้าเทียบกับ Fast R แล้วก็คือจะเรียกว่าอะไรดีเหมือนรถแข่งยางบางๆแข็งๆนะคู่นี้จะเป็นแบบยางแข็งๆหน่อยมีความนุ่มนิดๆแต่ Fast R ก็จะเป็นรถที่ใส่ยางหนาๆเหมือนรถยางออฟโรดอะไรเงี้ยนะวิ่งสบายๆนะครับแต่อารมณ์ในการวิ่งคล้ายกันคือกดท้ายแล้วท้ายเด้งส่งแล้วก็หน้าตบยุบนิดนึงแล้วก็ดีดแผ่นดีดออกไปเลยนะคือช่วยขี้โกงทั้งคู่พอสมควรนะเพียงแต่ว่าความนุ่มละมุนเนี่ยไม่สามารถสู้ Fast R2 ได้เลยทีเดียวแต่ถ้ากับตัวมันเองใน3คู่นี้เนี่ย1.5 3.0 1.5เนี่ยผมแฮปปี้กับเจ้านี่มากที่สุดนะโอเคก็น่าจะจบสำหรับ361พี่น้องนะครับแต่เพียงเท่านี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจบ้างว่าควรจะเลือกคู่ไหนนะก็2คู่นี้ก็จะราคาสูงกว่าเฟรมนิดหน่อยนะเฟรมเนี่ยลดแล้วก็ประมาณ 2,700 2,800 2,900 แล้วแต่ฝีมือในการกดของท่านอันเนี้ยลดแล้วจะอยู่กันประมาณ 4,200 บ้าง 3,800 3,900 มันเคยลงมาถึง 3,600 ด้วยนะสำหรับคู่นี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะลงเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วโค้ดของ2คู่นี้ใช้เหมือนกันนะมันอยู่ต่างกันแค่ช่องนะก็คือต่างรุ่นกันไปเลย1กับ 1.5 เนี่ยก็ลองไปเล็งกันดูพรุ่งนี้ก็จะมีโค้ดอีกแล้วนะครับติดตามกันได้ทางช่องมนุษย์ตะขาบแล้วก็ Facebook ของมนุษย์ตะขาบนะขอบคุณที่ติดตามชมทุกช่องทางของมนุษย์ตะขาบให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ